Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มที่น่าสนใจมากๆชื่อว่า Can't Hurt Me ครับเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของเดวิดก็อกกินส์จากคนที่เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะนะครับทั้งความรุนแรงความจนปัญหาเรื่องเรียนกลายมาเป็นนาวิกโยธินหน่วยซีลและก็นักกีฬาอัลตร้ามาราธอนระดับโลกเลยใช่ค่ะแต่ว่านะคะประเด็นสำคัญจริงๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบรอดมาได้ยังไงนะคะแต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเราส่วนใหญ่มีข้อจำกัดที่สร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยค่ะคือแรงจูงใจแบบเดิมๆที่เราเคยได้ยินกันมันอาจจะแค่แป๊บๆนะคะกอกินเขาเสนอว่าต้องกล้าเจอความจริงที่มันเจ็บปวดอะค่ะแล้วก็เอาความทุกข์เนี้ยแหละมาเป็นเหมือนเชื้อเพลิงอันนี้ต่างหากคือทางที่จะเปลี่ยนได้จริงเขาไม่เอาทางลัดเลยค่ะคือสร้างความแกร่งทางใจขึ้นมาใหม่หมดเลยโอ้โหฟังดูน่าสนใจมากครับไอประเด็นที่ว่าใช้ความทุกข์เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยแล้วมันต่างจากที่เรามักจะพยายามหนีความเจ็บปวดนะครับงั้นเรามาลองดูกันหน่อยครับว่าเขาสร้างความเข้มแข็งที่ว่าเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงแล้วมันมีอะไรที่เราพอจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างครับค่ะจุดเริ่มต้นสำคัญมากๆเลยนะคะคือสิ่งที่เขาเรียกว่ากระจกแห่งความรับผิดชอบ accountability mirror ค่ะคือเขาบังคับตัวเองเลยนะคะให้ไปยืนส่องกระจกทุกวันแล้วพูดความจริงพูดสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนั้นที่อาจจะแบบน่าอายไม่พอใจพูดออกมาดังๆเลยตรงๆอย่างตอนที่เขามองตัวเองว่าแบบเป็นคนไม่เอาในอนาคตไม่มีอะไรเลยแบบนั้นการยอมรับความจริงแบบนี้แหละค่ะคือก้าวแรกเลยแม้ว่ามันจะไม่น่าฟังเท่าไหร่อืมครับครับการยอมรับความจริงแบบไม่หลอกตัวเองนี่เองนะครับเหมือนเป็นการตั้งหลักก่อนแล้วแนวคิดที่ว่าสร้างความด้านชาให้จิตใจครับ coalescing the mind เนี่ยชื่อก็ฟังดูโหดนิดๆนะครับอย่างเรื่องที่เขาผ่าน Hell Week ของหน่วยซีล3 รอบหรือวิ่งทั้งที่กระดูกขาร้าวเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้พลังใจเยอะมากเลยนะครับใช่เลยค่ะคือแนวคิดนี้มันคือการแบบว่าจงใจพาตัวเองไปเจอเรื่องยากๆหรือความเจ็บปวดซ้ำๆค่ะเพื่อให้ใจเรามันค่อยๆแกร่งขึ้นชินขึ้นเหมือนผิวหนังเราที่มันด้านเวลาเสียดสีบ่อยๆนะคะการไปเฮลวีคซ้ำๆหรือวิ่งทั้งที่7หนักๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องอึดถึกทนทางกายนะคะแต่มันคือการฝึกใจให้ทนความทุกข์แล้วก็คนพบว่าจริงๆเราทนได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะขนาดตอนหลังเขามารู้ว่าตัวเองมีรูรั่วในหัวใจมาตลอดเนี่ยนะคะมันยิ่งเหมือนเป็นการพิสูจน์เลยว่าพลังใจมันโอ้โหมันเหนือกว่าข้อจำกัดทางร่างกายจริงโอ้เหมือนจงใจผลักดันขีดจำกัดตัวเองไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าในสถานการณ์จริงแหละครับตอนที่กำลังแย่สุดๆแบบตอนแข่งวิ่งแบดวอเตอร์ที่โหดมากๆเนี่ยเขามีเครื่องมืออะไรมาช่วยให้เอ่อก้าวต่อไปได้ครับตอนนั้นๆอ๋อตอนนั้นเขาใช้เทคนิคที่น่าสนใจมากค่ะเรียกว่าโหลคุกกี้หรือคุกกี้จอคือเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วท้อหมดแรงอยากจะเลิก เขาจะดึงเอาความสำเร็จเก่าๆที่เคยทำได้ในอดีตไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่มาเป็นกำลังใจค่ะเหมือนเราหยิบคุกกี้ในโหลมากินเพิ่มพลังอะค่ะเขาจะนึกถึงตอนลดน้ำหนักเป็น100 ปอนด์เกือบ45 โลในไม่กี่เดือนเพื่อไปซีลให้ได้หรือตอนที่แบบสอบ ASVAB ผ่านทั้งที่เคยตกมาก่อนความทรงจำพวกนี้แหละค่ะคือคุกกี้ที่ย้ำเตือนว่าเฮ้ยเราเคยผ่านเรื่องยากๆมาได้นะมันก็เลยช่วยให้มีแรงฮึดสู้ต่อได้ในสถานการณ์ตรงหน้าค่ะอ๋อครับครับเข้าใจเลยเป็นวิธีที่แบบจับต้องได้ดีนะครับเหมือนกับว่าเราทุกคนก็มีโหลคุกกี้ของตัวเองเนาะที่เก็บเรื่องที่เราเคยทำสำเร็จไว้เอาไว้ใช้เป็นพลังงานสำรองได้ทีนี้อีกเรื่องที่สำคัญเลยครับเรื่องการปลดล็อกขีดจำกัด removing the governor ที่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ใช้ศักยภาพตัวเองแค่ประมาณ 40%อันนี้มันยังไงนะครับใช่ค่ะใช่อันนี้คือแบบ
ประเด็นสำคัญมากๆเลยค่ะเขาเชื่อว่าตอนที่เราคิดว่าไม่ไหวแล้วหรือหมดแรงแล้วจริงๆน่ะจริงๆแล้วเรายังเหลือพลังงานสำรองอีกตั้งเยอะอาจจะถึง 60% เลยนะคะเหมือนรถยนต์นะคะที่มีตัวจำกัดความเร็วหรือ governor ติดไว้กันอันตรายแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเรามักจะเป็นคนติด governor ทางความคิดให้ตัวเองทำให้เราหยุดก่อนที่จะไปถึงขีดจำกัดจริงๆของเราก็กินเลยท้าทายตลอดค่ะทั้งตัวเองทั้งคนอ่านว่าพอรู้สึกว่าถึงลิมิตแล้วเนี่ยให้ลองดันต่อไปอีกนิดนึงอีกแค่ 5% หรือ 10% ก็พอทำซ้ำๆแบบเนี้ยมันจะค่อยๆผลักค่อยๆขยายขีดจำกัดที่แท้จริงของเราให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะโอ้โหพอฟังรวมๆกันทั้งกระจกแห่งความรับผิดชอบสร้างความด้านชาโหลคุกกี้ปลดล็อกขีดจำกัดมันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ร้อยเรียงกันดีมากเลยนะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจแบบสุดถูกต้องเลยค่ะทั้งหมดนี้คือทุบเครื่องมือที่เขาใช้จริงพลิกชีวิตตัวเองจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆนะคะแต่มันมาจากการลงมือทำแบบสุดๆจริงๆแล้วก็ทำต่อเนื่องด้วย ๆครับที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมส่วนหนึ่งนะครับจากหนังสือ Can't Hurt Me คือเล่มนี้มันไม่ใช่แค่อัตชีวประวัตินะครับแต่มันเหมือนเป็นคู่มือปฏิบัติเลยสำหรับการท้าทายขีดจำกัดตัวเองเพราะในหนังสือเนี่ยแต่ละบทเขาจะมีแบบฝึกหัดให้เราลองเอาไปทำตามด้วยนะครับซึ่งผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่ากำลังเจออุปสรรคหรืออยากจะก้าวข้ามลิมิตเดิมๆของตัวเอง เห็นด้วยมากๆค่ะคือเครื่องมือทางความคิดพวกนี้ถึงแม้จะฟังดูสุดโต่งมากๆนะคะถ้ามองจากมุมของหน่วยซิลหรือนักกีฬาอัลตร้าแต่จริงๆแล้วหลักการของมันเนี่ยเอามาปรับใช้ได้หมดเลยค่ะกับความท้าทายในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าการพัฒนาตัวเองก็ได้ค่ะใช่เลยครับถ้าเรื่องราวกับแนวคิดพวกนี้ทำให้สนใจนะครับก็อยากแนะนำให้ลองหาหนังสือ Can't Hurt Me มาอ่านเพิ่มเติมกันดูนะครับจะได้เข้าใจรายละเอียดชีวิตเขาที่มันเข้มข้นมากๆแล้วก็เทคนิคต่างๆที่สมบูรณ์กว่านี้แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยครับค่ะแล้วก็ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะอยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดดูเล่นๆค่ะว่าในโหลคุกกี้ของเราเองเนี่ยมีความสำเร็จหรือเรื่องดีๆเก่าๆชิ้นไหนบ้างที่เราพอจะหยิบมันออกมาเป็นพลังใจให้เราก้าวข้ามความท้าทายที่เจออยู่ตอนนี้ไปได้บ้างคะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ